เฮียว่าไงครับทำอะไรอยู่คะนี่อยู่กับโปรตัวน้อยครับผมนะฮะเดี๋ยววันนี้เขาจะเทสคันให้ดูนะครับคันอะไรเหรอเฮียนี่คันนี้เลยครับโอแมนนะฮะเคียวจูโอแมนต้องเทสมาเทสคันให้ดูผู้ช่วยเทสคันคนเก่งของเราย่ำโอ้โหแข็งแกร่งไม่เกรงใจใครโอ้เฮียอย่าแข็งแกร่งไม่เกรงใจใครนะฮะเหนียวตึ๊บเลยจริง